อืมบรรยากาศน่าใช้ได้ต้องไปล่าก่อนซิว่าในนั้นมีอะไรอาจจะมีหมูป่าก็ได้หรืออาจจะมีสิ่งปฏิกูลอะไรพวกนี้ก็ได้หรือ Silent Head สวัสดีครับต้อนรับสู่เกม Silent Head ครับวันนี้เป็นคลิปแบบสั้นจริงๆนะสั้นมากอืมอืมนี่มัน Silent Head อืมรู้สึกว่า Silent Head น่าจะดูนารูโตะเยอะเกินไปแล้วฮะใช่ Silent Head ดูนารูโตะเยอะเกินไปมาภารกิจแรกของเกมนี้นี่คือการหาออบจากที่นี่นั่นเองด้วยรถไปเราไปกันเฮ้ยแต่ก่อนอื่นเราต้องหาอุปกรณ์ในการป้องกันตัวจาก Silent Head ข้างบนนี่อาจจะมีอะไรก็ได้ขึ้นไปกันเลยอืมโอเคโอ้โฆษณามาต่อกันเลยลูกซองน่าลองนะไปกันเลยอืมอืมมาโอ้ยโฆษณาอีกแล้วเหรอไม่เป็นไรไม่เป็นไรมันสั้นไปกันเลยในนี้มีอะไรอ่ะกุญแจรถเหรออืมอุ้ยอืมไปกันเลยเกมนี้เป็นเกมสั้นอู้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 มันเห็นแล้วมันเห็นแล้วโอ้ my god เจอดีนักใช่ไหมร้องเองเลยนะโหลูกซองทีนี่ยิงแค่นัดเดียวยังร้องเองเลยโฆษณาอีกแล้วลืมไปเกมนี้มีโฆษณาเยอะมากๆแต่ไม่เป็นไรมันไม่กี่จะเปิดเสร็จเพิ่งเปิดเองไปกันต่อเลยกลับขึ้นไปข้างบนดูสิ
อืมนะนะปากกาเดี๋ยวก็ต่ออ่ะโอเคว่าแต่ไซเลนเฮดไปไหนอ่ะไม่ค่อยได้เจอเลยนะไว้ก่อนแล้วกันวันนี้ขอมาปราบไซเลนเฮดก่อนแล้วกันว่าแต่ไซเลนเฮดไปไหนอ่ะช่างมันเถอะไปกันเถอะมีแต่เกมทำอาหารเนาะข้างนอกเนาะโอเคตกใจหมดผีเปรตเอ้าไปไกลเลยชิว
อืมอืมก็มาดิครับไหนดูซิว่าความเร็วกับฉันกับนายอ่ะอันไหนมันจะเร็วกว่ากันก็มาดิครับน้องไซเลนอืมอืมก็มาดิครับน้องไซเลนเฮดก็มาดิครับมาดิครับไหนดูสิมาดิครับก็มาดิครับมาดิก็มาดิมาดิครับไปไหนก็ไปชิวๆไปเอ้ายังไม่อีก็อืมอืมจบแล้ว บอกแล้วคลิปนี้คลิปสั้นสำหรับวันนี้ต้องขอลาทุกคนไปก่อนนะครับ ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ด้วยครับเพื่อเป็นกำลังใจคลิปหน้าบ๊ายบายสวัสดีครับ นี่เป็นแค่คลิปสั้นๆนะครับ